วัสดีค่ะดิฉันนางสาวฟักริยาสารและนะคะวันนี้เราได้อยู่ร้านพราวนะคะเดิมก่อนนะคะร้านพราวจะมีชื่อว่ารับฟ้าติ่มซำค่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนจากรับฟ้าเป็นพราวแล้วนะคะแล้วก็เราจะมาเทสดูนะคะว่าอาหารร้านพราวเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนและมีความหลากหลายมากเท่าไหนนะลองมาติดตามค่ะตามเราจะมาเทสว่าอาหารเนี่ยอร่อยขนาดไหนนะคะอาหารเนี่ยจะบอกว่าอร่อยมากนะคะที่สั่งก็คือเมนูผัดผงกะหรี่ทะเลค่ะอยากให้ทุกคนนะคะมาลองชิมดูนะคะว่าติดปากแค่ไหนนะคะติดใจมากเลยนะคะเพราะว่าอาหารเนี่ยกลมกล่อมนะคะก็คือผัดผงกะหรี่ทะเลนะคะจะบอกว่ารสชาติอร่อยมากนะคะถ้าคุณไม่มาถือว่าพลาดเลยนะคะเพราะว่ารสชาตินี้กลมกล่อมเลยทีเดียวนะคะค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะมาร้านลาฟ้าเลยนะคะเมื่อกี้เราได้ทานอาหารคาวไปเรียบร้อยนะคะเมนูต่อไปก็คือเมนูสลัดโรนะคะโรปูอันนะคะเราจะกินของเขาเรียบร้อยแล้วเราจะตามด้วยของว่างนะคะลองมาดูว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหนนะคะโอเคนะคะตอนนี้เราได้ทำการทานอาหารเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะอิ่มท้องจังเลยจะบอกว่าอาหารร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารที่อาหารกลมกล่อมนะคะอร่อยแล้วก็มีอาหารคลีนด้วยนะคะที่อาหารคลีนนี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ